สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนแม่พึ่ง108ไลฟ์สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้แม่พึ่งก็จะพาเพื่อนเพื่อนมาทำกับข้าวเหมือนเดิมจ้ะวันนี้แม่พึ่งก็มากับเมนูแกงกะทิปลาดุกใส่ใบยอค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้แม่พึ่งก็นึกอยากจะกินแกงปลาดุกใส่ใบยอก็เลยจัดเลยค่ะแกงปลาดุกใส่ใบยอก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะที่แม่พึ่งก็ชอบรับประทานเหมือนกันจ้ะก็วัตถุดิบก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแกงกะทิปลาดุกใส่ใบยอกันเลยนะคะไปเลยจ้านี่ก็คือเครื่องแกงที่แม่พึ่งจะตำเนาะมีพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นแล้วก็หัวกระชายนะคะใส่เกลือจ้ะ1ช้อนชาตำให้ละเอียดนะคะแล้วจะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ก็คือใบยอเนาะแม่พึ่งไปเก็บมาจากต้นนะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะคะล้างให้สะอาดก่อนจ้าล้างให้สะอาดเลยเราก็จะไปเด็ดกันเนาะใบยอที่แม่พึ่งล้างทำความสะอาดแล้วนะคะแม่พึ่งก็จะเด็ดแค่นี้เนาะเอาแค่นี้นะใบอ่อนๆอย่างนี้ก็เอาได้เลยจ้ะขนาดนี้ก็เอาได้เลยเนาะถ้ามีใบแก่หน่อยก็นี่นะไม่ต้องซอยเนาะไม่พึ่งจะไม่ซอยนะคะนี่นะคะดูเหมือนเยอะแต่พอใส่ไปแล้วเขาจะเหลือนิดเดียวเนาะเสร็จแล้วค่ะใบยอไปก็เด็ดใบกะเพรากันนะคะนี่เนาะใบกะเพราของแม่พึ่งก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะกะทิตั้งไฟให้เดือดแตกมันนะจ๊ะพอกะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงไปเลยค่ะพอกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาไปเลยค่ะไม่ต้องคนจ้าเดือดหรือยังเดือดแล้วคนดูได้ค่ะกลิ่นหอมเหมือนน้ำขนมจีนเลยเหมือนน้ำยาพริกไทยเม็ดใส่ไปเลยจ้าปรุงรสกันเลยค่ะใส่เกลือจ้าถ้าไม่เค็มค่อยใส่น้ำปลาผงนัวค่ะใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายเด้อค่ะพี่น้องให้คนเดือดจนปลาสุกก่อนเนาะค่อยมาชิมกันนะคะเปิดฝาหม้อดูอีกทีค่ะชิมค่ะชิม
ไม่เค็มเนาะเมื่อกี้แม่พึ่งยังแน่ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลาไปหน่อยรสชาติพอดีแล้วคราวนี้เราใส่ใบยอกันเลยนะคะใส่ใบยอจ้าต้มต่อไปจนใบยอสุกดีเนาะดูค่ะว่าใบยอสุกหรือยังเนาะปลาสุกแล้วใบยอสุกแล้วชิมรสได้ตามต้องการแล้วต่อไปใส่ใบกะเพราจ้ะบางคนก็อาจจะไม่ใส่เนาะแต่เพิ่งใส่นะคะใส่ให้เขาหอมดับคาวปลาดุกเนาะน้ำพอดีแล้วค่ะถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำได้แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงกะทิปลาดุกใส่ใบยอค่ะนี่จ้าแกงกะทิใส่ใบยอของแม่พึ่งก็เสร็จแล้วนะคะโอ้ยควันค่ะควันใส่ใบยอเยอะตักไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆมีพริกไทยอ่อนด้วยนะคะนี่น่ากินไหมคะนี่ค่ะเพื่อนๆแกงกะทิปลาดุกใส่ใบยอของแม่พึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่ารับประทานไหมคะเอาละค่ะวันนี้แม่พึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆมาค่ะแกงกะทิปลาดุกใส่ใบยอจ้า